ลีเดอร์เนาะรีวิวเนาะซูม G1XN เนาะตัวนี้ก็เสียงดีเนาะอันเมื่อกี้นี่ก็ลูกค้าส่งมาเนาะมันปุ่มตัวนี้เนี่ยมันยังมีปัญหาหน่อยนึงเนาะเพราะว่ามันหลวมเนาะแต่ว่าเวลาตั้งค่าแล้วแม่นเขาต้องได้เอามือดันหน่อยนึงก็ถือว่าเดี๋ยวนี้ก็ตั้งค่าเรียบร้อยแล้วเนาะก็คือเป็นค่าที่ว่าเขาตั้งสำหรับออกงานได้เลยเนาะตัวนี้นะเดี๋ยวมาลองฟังแต่ละเสียงเบิ่งเด้อเนาะเป็นจังไดสำหรับการใช้งานมันปกติดีเนาะเสียงออกดีม่วนเนาะตัวนี้เดี๋ยวมาฟังเสียงกันเลย